คือผมชอบประโยคที่ว่าคือมันบอกว่าชะตาได้เขียนขีดว่าเราต้องลาจากหรือว่าสองเราที่ทำร้อง สิ ร้อง ชะตาได้เขียนขีดให้เราต้องลาจากทำให้สองเราต้องพัดพรากหรือว่าสองเราอ่อนแอคือมันหรือเราอ่อนแอว่าที่เราต้องแยกกันไป หรือเราอ่อนแอเองหรือว่าเป็นเพราะโชคชะตาใช่ไหม เขาขีดให้เราเลิกกันหรือว่าเป็นเราเองนี่แหละที่มันแบบท้อใจทะเลาะกันแล้วก็เลิกเถอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีความรักอยู่ข้างใน ใช่ มันก็จะมีความคิดถึงกันอยู่เนาะ ใช่ อย่างน้อยคนเคยรักกันอะ